มาดูกันว่าหนุ่มฮอกกี้ชอบสาวๆแบบไหน เดี๋ยวเนี้ยเขาไม่ไปทองหล่อกันแล้วเพราะว่าหนุ่มนักฮอกกี้หล่อมากชอบสาวนักกีฬาหรือว่าชอบสาวนักดนตรีคะ ชอบนักดนตรีนะครับเขาจะแบบติดๆเขาจะมีความเป็นตัวเองของเขาดีอะไรครับ และถ้าสาวที่มองข้างหน้าอยู่ตรงเนี้ยชอบปะ พี่เล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่าเล่นไม่เป็นแต่ผมสอน เฮ้ย ถ้านักกีฬาอย่างเงี้ยก็คู่กับผมได้นะออกกำลังกายด้วยกันได้ ถ้าดนตรีอ่ะก็ดีเลยมีคนร้องเพลงให้ฟัง จริงๆได้หมดแต่ว่าชอบแบบนักกีฬา เปิดวาร์ปให้พี่หน่อยค่ะ IG AUN_ATHITT ครับ IG เหรอครับหรือเบอร์โทรดีผมให้เลยหลังไมค์ IG ผมนะครับ Big Now ครับผม BIGNAOW ครับตรงนี้เลย IG JENTO แล้วก็ BNTO_90 สวย พารวย everyday ค่ะ